รื่องราวคุณใส่มนต์ดำที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำใส่โดยที่เธอไม่รู้ตัวและตัวเธอเองก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนคนในบ้านต้องหาทางช่วยเหลือกับเรื่องที่มีชื่อว่าชั่วโมงต้องมนนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเชอรี่เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ17ปีก่อนช่วงนั้นคุณเชอรี่เรียนอยู่ปวสปี2ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมด้วยความที่คุณเชอรี่หน้าตาค่อนข้างดีเพื่อนเธอเลยได้แนะนำงานเสริมให้ทำระหว่างเรียนซึ่งเธอเองก็ดูชอบเพราะจะได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยโดยไม่ต้องไปเดือดร้อนเงินพ่อแม่งานที่คุณเชอรี่ทำเป็นอาชีพเกี่ยวกับ VJ ในห้างที่กรุงเทพซึ่งเธอจะใช้วิธีนั่งรถทัวร์ไปทำงานทุกครั้งหลังจากเลิกเรียนจนพอถึงเวลาเปิดเทอมใหญ่เธอก็ได้เข้ามาทำงานบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมทำให้เธอมีประสบการณ์มากขึ้นและในตอนนั้นเองก็มีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งได้เสนอให้เธอเข้าไปทำงานโดยไม่กระทบกับงานที่เธอทำอยู่ซึ่งเธอเองก็ดูสนใจมากๆเลยลองทำดูจนถึงวันเปิดเทอมคุณเชอรี่ก็ยังทำงานทั้งสองที่อยู่โดยตอนที่เธอไปเรียนเธอจะพกเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไปด้วยแล้วหลังจากเรียนเสร็จเธอก็จะนั่งรถเข้ากรุงเทพเพื่อไปทำงานในห้องพอเสร็จจากห้างก็จะทำงานต่อที่ร้านอาหารจนถึงเช้าจนมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่เธอได้ทำงานในร้านอาหารได้แค่เดือนกว่าๆช่วงนั้นจะมีพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งที่ชอบมองคุณเชอรี่บ่อยๆตอนที่เธอทำงานโดยคุณเชอรี่เองก็รู้ดีว่าเขาคงจะชอบเธอเพราะในทุกๆครั้งที่คุณเชอรี่ทำงานเขาก็มักจะเอาขนมมาให้บ้างเอาน้ำดื่มมาให้บ้างแต่คุณเชอรี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเธอคิดแค่ว่าอยากทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยไม่อยากสนใจเรื่องอะไรพวกนี้และผู้ชายคนนั้นเองก็ไม่ได้หน้าตาดีพอเป็นแบบนี้นานๆเข้าทำให้คุณเชอรี่เริ่มรำคาญเธอเริ่มต่อว่าผู้ชายคนนั้นทุกครั้งที่เอาขนมมาให้ซึ่งเธอใช้คำพูดค่อนข้างแรงเพื่อต้องการให้ผู้ชายคนนั้นเลิกยุ่งกับเธอสักทีเธอจะได้ทำงานได้อย่างสบายใจเธอพูดประมาณว่าพี่ไม่รำคาญตัวเองบ้างเหรอเชอรี่ยังรำคาญพี่เลยเอาขนมมาให้ทำไมทุกวันรู้ว่าเชอรี่ไม่ได้ชอบพี่เป็นใครแล้วเชอรี่เป็นใครซึ่งคำพูดที่เธอพูดจะค่อนข้างรุนแรงกว่านี้มากแต่ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรแค่อยากตัดผู้ชายคนนี้ออกเลยใช้คำพูดแรงๆเพราะเคยพูดดีๆแล้วแต่เขาก็ยังมาตอแยเธออยู่หลังจากที่ว่าเขาไปครั้งนั้นคุณเชอรี่กลับมาที่บ้านเธอก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่ฟังพร้อมกับบอกว่าเธอใช้คำพูดยังไงไล่เขาไปบ้างซึ่งพอพ่อแม่เธอได้ฟังจบพ่อแม่เองก็ตกใจบอกว่าคุณเชอรี่ใช้คำพูดแรงไปหรือเปล่ายังไงก็ต้องทำงานที่เดียวกันกับเขากลัวว่าเขาจะคิดไม่ดีกับเราแล้วมันจะยิ่งหนักขึ้นแต่คุณเชอรี่ก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากวันนั้นผู้ชายคนนั้นก็ยังคงเอาขนมมาให้อยู่เธอไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่รับเอาไว้แล้วเธอก็ได้เริ่มหยิบขนมหยิบน้ำที่เขาเอามาให้ทานเล่นระหว่างทำงานบ้างเอามากินตอนอยู่บ้านบ้างซึ่งหลังจากที่เธอได้กินของที่เขาให้เธอก็รู้สึกว่าเธอมีอาการแปลกไปเธอเริ่มรู้สึกดีกับผู้ชายคนนั้นรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นมีความหล่ออย่างบอกไม่ถูกจากตอนแรกที่ผู้ชายคนนั้นไม่ได้อยู่ในสายตาเธอเลยจนความรู้สึกนั้นกลายมาเป็นความรักคุณเชอรี่เริ่มคุยกับเขาบ่อยขึ้นเขาพาไปไหนก็ไปเธอรู้สึกว่าเธอชอบผู้ชายคนนี้มากๆจนเวลาผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์เธอก็ตกลงคบกับผู้ชายคนนั้นแล้วก็ได้พาผู้ชายคนนั้นกลับบ้านเพื่อไปแนะนำให้พ่อแม่เธอรู้จักแต่พ่อแม่เธอก็ไม่เห็นด้วย
และเพื่อนเธอเองก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันที่จะคบกับผู้ชายคนนี้เพราะคุณเชอรี่เองก็ยังเรียนอยู่และจากที่รู้จักผู้ชายคนนี้มามันเร็วเกินไปที่จะตกลงคบกันแต่คุณเชอรี่ก็ไม่ฟังเธอรู้สึกว่าเธอรักผู้ชายคนนี้ไปแล้วนิสัยคุณเชอรี่ก็เริ่มเปลี่ยนไปจากที่เธอเป็นคนพูดจากับคนอื่นเพราะเธอเริ่มมีความก้าวร้าวโมโหร้ายเวลาพ่อแม่เตือนอะไรเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้เธอก็มักจะรู้สึกหงุดหงิดไปหมดแล้วเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอเริ่มได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเธอบ่อยๆเป็นเสียงผู้หญิงที่เธอไม่คุ้นว่าเป็นเสียงใครไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอนอนอยู่ในบ้านตอนที่เธอไปโรงเรียนหรือตอนที่เธอทำงานเธอก็มักจะได้ยินเสียงพวกนี้ทุกครั้งแล้วพอเธอหันไปดูก็ไม่เจอใครอยู่ตามเสียงตรงนั้นที่แย่ไปกว่านั้นคือเธอเริ่มมีอาการเหม่อลอยรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเธอเริ่มไม่สนใจการเรียนไม่สนใจทำงานคิดถึงแต่ผู้ชายคนนั้นอย่างเดียวแม้กระทั่งช่วงที่เธอทำงานอยู่ในห้างจะมีเวลาพัก1 ชั่วโมงแทนที่เธอจะเอาเวลานั้นไปพักผ่อนเธอกลับตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปหาผู้ชายคนนั้นแล้วก็รีบนั่งแท็กซี่กลับมาทำงานต่อให้ทันเธอรู้สึกแค่ว่ายังไงก็ขอให้ได้เจอหน้าเวลาไม่ได้เจอเขาเธอจะรู้สึกไม่ดีแล้วเหตุการณ์ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งตอนที่เธอเข้าเรียนแล้วนึกถึงผู้ชายคนนั้นขึ้นมาเธอก็ตัดสินใจโดดเรียนเพื่อไปหาเขาแล้วพอพ่อแม่เริ่มรู้ก็เริ่มทนไม่ไหวห้ามคุณเชอรี่ยังไงคุณเชอรี่ก็ไม่ฟังแถมยังตะคอกใส่พ่อแม่จนเวลาผ่านไป1 เดือนอาการของคุณเชอรี่ก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆจากตอนแรกเธอน้ำหนัก60 กว่าโลตอนนี้น้ำหนักเธอลดลงเหลือเพียงไม่ถึง40 โลหน้าตาเธอเริ่มดำคล้ำพ่อแม่เธอเองก็รู้สึกแล้วว่ามันเริ่มแปลกๆเลยพาคุณเชอรี่เข้าวัดเพื่อให้พระรดน้ำมนต์ให้ซึ่งคุณเชอรี่ก็ไปแต่ก็เหมือนอาการจะไม่ดีขึ้นเหตุการณ์วนไปวนมาแบบนั้นทุกครั้งที่ผู้ชายคนนั้นส่งเพจเจอมาหาเธอก็รู้สึกว่าต้องไปเจอหน้าเขาทุกครั้งและตอนที่เธอออกไปก็มักจะมีปากเสียงกับแม่บ่อยๆจนสุดท้ายเธอตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านเพื่อไปอยู่หอพักคนเดียวพ่อแม่จะได้ไม่ต้องมาขัดขวางให้เธอคุยกับผู้ชายคนนั้นซึ่งพออยู่ไปได้สักพักเธอก็เริ่มมีอาการคิดถึงพ่อกับแม่เธอนอนร้องไห้แทบทุกคืนแต่อีกใจก็บอกว่าดีแล้วเพราะถ้ากลับบ้านไปยังไงพ่อแม่ก็ต้องขัดขวางไม่ให้เธอเจอผู้ชายคนนั้นแน่ๆจนเวลาผ่านไปถึงเดือนที่3วันนั้นเธอไม่ได้เข้าเรียนเธอนอนทั้งวันจนตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเย็นเธอตั้งใจจะเตรียมตัวอาบน้ำเพื่อจะออกไปทำงานแต่ตอนนั้นเองเธอกลับรู้สึกว่าปากของเธอมีอาการชาๆพอจับดูเธอก็รู้สึกเหมือนว่าปากเธอจะเจอคล้ายกับโดนอะไรบางอย่างกัดที่ปากเธอพยายามไม่คิดอะไรจนลุกขึ้นไปอาบน้ำและระหว่างที่เธอส่องกระจกเธอก็ตกใจมากเพราะว่าหน้าเธอเบี้ยวไป1 ข้างเบี้ยวจนถึงขั้นที่เธอไม่สามารถปิดตาได้ปากเธอก็เบี้ยวผิดรูปแต่ด้วยความที่ต้องไปทำงานเธอเลยตัดสินใจใส่แว่นดำไปพอเธอกลับมาที่ห้องอาการของเธอก็เหมือนจะไม่ดีขึ้นมีแต่จะหนักมากขึ้นทุกวันจนเธอกระดกน้ำไม่ได้ต้องใช้หลอดดูดเพราะกระดกน้ำที่ใดน้ำก็จะไหลออกมาข้างนอกปากทั้งหมดกินข้าวก็กินไม่ได้ทุกครั้งที่เธอทานก็จะอ้วกออกมาทันทีและสิ่งที่ปนมากับอ้วกก็มักจะเป็นน้ำสีเขียวๆดำๆช่วงนั้นเธออ้วกแทบทุกวันหน้าตาก็ยิ่งเบี้ยวหนักขึ้นจนสุดท้ายเธอตัดสินใจเข้าไปคุยกับที่ทำงานเพื่อขอลาออกเพราะเธอรับกับหน้าตาตัวเองไม่ได้แล้วช่วงนั้นมันก็หนักมากจนถึงขั้นเธอไม่กล้าส่องกระจกในห้องนอนของเธอก็ทุบออกทั้งหมดแล้วเธอก็เริ่มมีอาการไอตัวร้อนมีไข้ขึ้นเธอได้เข้าไปคุยกับที่โรงเรียนว่าขอพักรักษาตัวก่อนซึ่งทางอาจารย์เองก็เข้าใจเลยใช้วิธีให้คุณเชอรี่เอางานกลับมาทำที่บ้านแล้วค่อยส่งอาจารย์ตามหลังในขณะที่เธอป่วยอยู่เธอก็ยังคงต้องไปหาผู้ชายคนนั้นตลอด
ทุกครั้งที่เขาส่งข้อความมาหาไม่ว่าอาการเธอจะแย่ขนาดไหนเธอก็ต้องไปรวมถึงตอนที่ผู้ชายคนนั้นเข้างานหรือเลิกงานเธอก็ต้องเป็นคนขับรถมอไซค์พาเขาไปจนอาการเธอเริ่มแย่มากๆแล้วเธอก็เริ่มไม่ไหวเลยตัดสินใจโทรหาพ่อกับแม่ให้มารับคุณเชอรี่เลยได้กลับไปอยู่บ้านอีกครั้งเธอได้ขอโทษพ่อกับแม่ถึงเรื่องราวที่เธอทำทั้งหมดซึ่งแม่เองก็ให้อภัยเพราะตอนมาอยู่บ้านแม่ก็พยายามรักษาทุกวิถีทางเพื่อให้เธอหายดีไม่ว่าจะเป็นการเอายาแผนโบราณมาต้มให้ดื่มรวมถึงการไปหาหมอที่โรงพยาบาลเธอรักษาไปมาอยู่ประมาณ3 เดือนสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือในขณะที่อาการเธอหนักขึ้นเรื่อยๆทางโรงพยาบาลกลับบอกว่าตลอด3 เดือนมานี้หมอตรวจหาอะไรไม่เจอเลยอาการของคุณเชอรี่ดูปกติมากๆจนหมอถึงขั้นพูดมาว่าคุณเชอรี่ครับคุณเชื่อเรื่องโรคเวรโรคกรรมไหมครับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็ตกใจไม่คิดว่าหมอจะมาพูดอะไรแบบนี้แล้วหมอก็บอกต่ออีกว่าผมเป็นโรงพยาบาลเอกชนผมไม่สามารถรักษาต่อได้จริงๆครับอยากให้คุณเชอรี่ย้ายโรงพยาบาลไปเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่นครปฐมครอบครัวเธอเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยต้องย้ายเธอกลับมาที่บ้านก่อนแต่ด้วยความที่หมอในโรงพยาบาลนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรเลยได้แค่ให้ยาตามอาการที่เธอเป็นอยู่ซึ่งในวันหนึ่งเธอก็กินยาเกือบ10 เม็ดเวลาผ่านไปสักพักจากอาการที่เธอแย่ๆอยู่เธอก็เริ่มมีอาการดีขึ้นเธอเริ่มมีสติร่างกายเริ่มกลับมาเป็นปกติซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจนมารู้ทีหลังตอนที่น้องสาวเธอบอกว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำในตู้เย็นรู้ไหมว่าน้ำในตู้เย็นไม่มีใครกล้ากินหรอกเพราะแม่เอาน้ำล้างเท้ามาให้คุณเชอรี่กินรวมถึงน้ำที่แม่บิดจากผ้าถุงของแม่กับน้ำล้างทางเข้าบ้านเพราะเขามีความเชื่อว่าเป็นการเรียกให้ขวัญกลับมาซึ่งแม่ได้ห้ามน้องเอาไว้ว่าห้ามบอกคุณเชอรี่เด็ดขาดเท่านั้นยังไม่พอช่วงที่คุณเชอรี่หลับพ่อของเธอก็ได้เข้ามาในห้องแล้วก็สวดมนต์ให้ตลอดแล้วพ่อก็ได้ให้ท้าวเวสสุวรรณคุณเชอรี่มาติดตัวเอาไว้ตั้งแต่วันนั้นที่คุณเชอรี่มีอาการดีขึ้นจากที่เธอได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกมาตลอดวันนี้เธอไม่ได้ยินแล้วจนเหมือนว่าเธอเริ่มกลับมาเป็นปกติจนเธอกลับบ้านได้คุณเชอรี่มีความรู้สึกหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปคือเธอไม่ได้คิดถึงผู้ชายคนนั้นเลยความรักความหลงที่เคยมีก่อนหน้านี้มันหายไปแล้วมันก็กลายเป็นความเกลียดขึ้นมาเป็นความรู้สึกแรกที่เธอเจอผู้ชายคนนั้นเธอเลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้เธอจะต้องไปหาผู้ชายคนนั้นแล้วต้องไปบอกเลิกเขาให้ได้เพื่อจะแยกกันไปทางใครทางมันแล้วพอหลังจากเลิกเรียนคุณเชอรี่ก็ตัดสินใจขับมอไซค์ไปหาผู้ชายคนนั้นที่ห้องเช่าทันทีแล้วพอไปถึงหน้าห้องยังไม่ทันที่เธอจะเข้าไปอยู่ๆขนเธอก็ลุกไปทั้งตัวในใจเริ่มไม่อยากเข้าไปข้างในนั้นเพราะใจเธอสั่นแล้วก็เริ่มกลัวไปหมดแต่ยังไงเธอก็ต้องบอกเลิกเขาให้ได้เธอตัดสินใจเคาะประตูเสียงดังเพื่อเรียกเขาออกมาแต่ข้างในกลับเงียบไม่มีเสียงตอบกลับเธอจับกรประตูก็ปรากฏว่าประตูไม่ได้ล็อกเธอเลยตัดสินใจผลักประตูเข้าไปในห้องแต่ในห้องตอนนั้นก็ค่อนข้างมืดเพราะเขาไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดหน้าต่างแต่ก็ยังมีแสงจากประตูที่คุณเชอรี่เปิดออกมาทำให้มองเห็นข้างในได้ค่อนข้างชัดแล้วสิ่งที่เธอเห็นก็คือผู้ชายคนนั้นกำลังถือรูปคุณเชอรี่แล้วก็ท่องบทสวดมนต์อะไรสักอย่างเธอตกใจมากไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่เธอเองก็เคยเตือนเธอเรื่องนี้แล้วแต่เธอก็ไม่เชื่อจนเธอมาเห็นกับตาของตัวเองเธอโมโหมากเดินไปกระชากไหล่ของผู้ชายคนนั้นออกมาแล้วก็พูดว่าที่ผ่านมากูไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้กูไม่ได้รักมึงแล้วมึงปล่อยกูไปเถอะจบกันแค่นี้พอพูดจบเธอก็หันหลังกำลังจะเดินออกจากห้องและตอนนั้นเองผู้ชายคนนั้นก็พุ่งเข้ามากระชากตัวเธอเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็กดหัวเธอเอาไว้กับพื้นพร้อมกับเอามีดปลายแหลมจ่อที่คอของเธอตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากผู้ชายคนนั้นพูดขึ้นมาว่า
มึงเจอแบบนี้มึงยังจะเลิกกับกูอยู่ไหมคุณเชอรี่กลัวก็กลัวแต่โมโหก็โมโหคิดในใจว่าถ้าไม่สู้เธอก็ต้องตายเธอตัดสินใจแย่งมีดจากมือของเขามาได้พยายามจะแทงไปที่หน้าอกของเขาแต่เขาก็เบี่ยงหลบทันแล้วเธอก็แกว่งมีดมาแทงอีกทีรอบนี้มีดแทงเข้าไปที่ต้นแขนของเขาเต็มๆจนเลือดพุ่งออกมาเต็มหน้าคุณเชอรี่พอเป็นแบบนั้นเธอก็เริ่มตั้งสติขึ้นมาได้เธอเริ่มคิดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่เธอกำลังทำอะไรลงไปเธอกำลังฆ่าคนตายใช่ไหมเธอรีบวิ่งออกมาจากห้องแล้วก็ขับรถกลับมาที่บ้านแล้วเธอก็เข้าไปหาแม่พร้อมกับร้องไห้แล้วก็ยื่นมีดเล่มนั้นให้แม่เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังทั้งหมดแล้วก็บอกแม่ว่าแม่เชอรี่ฆ่าคนซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างแต่เธอก็กลัวตัวสั่นไปหมดแม่เธอเลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะช่วยเองพอหลังจากวันนั้นเหตุการณ์ก็เหมือนจะเงียบไปคุณเชอรี่ก็คอยฟังข่าวของผู้ชายคนนั้นว่าจะเป็นยังไงบ้างกลัวว่าเธอจะฆ่าเขาตายจริงๆจนผ่านมาได้2 วันอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ขับมอเตอร์ไซค์มาที่หน้าบ้านคุณเชอรี่แขนของเขาพันด้วยผ้าพันแผลลักษณะของเขาเมามากๆเขาถือเบียร์มาขวดหนึ่งแล้วก็มายืนตะโกนเรียกคุณเชอรี่อยู่ที่หน้าบ้านพอแม่คุณเชอรี่ออกไปดูเขาก็บอกแม่ว่าแม่ผมขอคุยกับเชอรี่หน่อยแม่เลยกลับเข้ามาหาคุณเชอรี่แล้วก็ถามว่าเธอจะเอายังไงแต่คุณเชอรี่ก็ยังยืนยันว่าจะไม่คุยถ้าเขาจะแจ้งตำรวจว่าเธอทำร้ายร่างกายก็ให้แจ้งไปเลยแล้วค่อยไปคุยที่โรงพักพอแม่คุณเชอรี่กลับไปไล่ให้เขากลับไปเขากลับโมโหมากเขาตัดสินใจเอาขวดเบียร์ที่ถือมาทุบไปที่ท้ายรถกระบะหน้าบ้านพร้อมกับกรีดแขนของเขาจนเลือดไหลออกคนในบ้านต่างแตกตื่นกันไปหมดจนพ่อคุณเชอรี่และลูกน้องอีก2 คนต้องมาลากตัวเขาออกไปข้างนอกแล้วตั้งแต่วันนั้นเชอรี่ก็ไม่เคยเจอหน้าผู้ชายคนนั้นอีกจนเวลาผ่านมา10 กว่าปีคุณเชอรี่ได้เข้าทำงานแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนานๆทีเธอจะได้กลับมาบ้านที่นครปฐมจนสุดท้ายเธอตั้งท้องด้วยความที่บริษัทสามารถลาได้3 เดือนเลยขอแม่แฟนว่าจะขอกลับไปพักฟื้นที่นครปฐมเพราะจะได้อยู่กับแม่ด้วยซึ่งตลอด3 เดือนที่คุณเชอรี่กลับบ้านเธอก็ฝันเห็นผู้ชายคนนั้นอีกจากตอนแรกที่เธอไม่เคยนึกถึงเขาเลยจนแทบจะลืมเขาไปแล้วอยู่ๆเขาก็เข้ามาหาในฝันแล้วก็ไอแห้งๆจากนั้นก็พูดชวนคุณเชอรี่ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ซึ่งในฝันเธอก็ตอบปฏิเสธไปทุกครั้งเป็นแบบนั้นตลอด3 เดือนจนมีวันหนึ่งเธอได้ไปเดินห้างกับน้องสาวตอนที่เธอลงจากลานจอดรถในห้างกำลังจะเดินเข้าไปข้างในอยู่ๆน้องของเธอก็มาสะกิดแล้วก็บอกว่าพี่เชอรี่พี่เห็นไหมเห็นตรงนั้นหรือเปล่าพอเธอหันไปดูเธอถึงกับตกใจเพราะเธอเห็นแฟนเก่าของเธอยืนอยู่นิ่งๆที่ตรงเสาลานจอดรถเขาสวมเสื้อสีขาวกางเกงยีนตอนที่คุณเชอรี่มองเขาก็หันมามองคุณเชอรี่เหมือนกันเธอรีบหลบสายตาแล้วก็เดินหนีจนมาอีกวันหนึ่งเธอไปที่ห้างนั้นอีกครั้งก็ยังเจอเขาอยู่ที่เดิมชุดเดิมแต่ครั้งนี้เธอเห็นหน้าเขาชัดๆหน้าตาของเขาดูคล้ำดำและก็ผอมมากๆเธอพยายามแกล้งมองไม่เห็นแล้วก็กลับมาที่บ้านซึ่งในคืนนั้นเธอก็ฝันเห็นเขาอีกรอบนี้เขามาไอแห้งๆแล้วก็พูดว่าเชอรี่เราขอโทษนะพอพูดจบคอเขาก็หักพับไปด้านหลังลักษณะเหมือนคนคอหักพับไปเลยเธอตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาวันนั้นเธอกลัวมากๆเพราะในฝันมันเหมือนจริงเกินไปจนวันถัดมาเป็นวันที่เธอต้องกลับไปทำงานด้วยความที่เธอสงสัยว่าที่เธอฝันมาทุกๆคืนมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงฝันเห็นผู้ชายคนนั้นทั้งที่เธอไม่เคยนึกถึงเลยแล้วงานของคุณเชอรี่เอง
ก็เป็นงานที่สามารถเช็คประวัติคนได้วันนั้นเธอได้บอกเพื่อนของเธอว่าให้ช่วยเข้าไปเช็คระบบทะเบียนราษฎร์ให้หน่อยแล้วเช็คชื่อกับนามสกุลคนนี้ดูว่าทำงานอะไรอยู่ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนพอเพื่อนเธอเช็คดูให้ได้ประมาณ10 นาทีเพื่อนก็หันมามองหน้าคุณเชอรี่แล้วก็ถามเธอว่าชื่อถูกใช่ไหมคุณเชอรี่ก็ตอบว่าถูกสิเพราะเธอจำชื่อผู้ชายคนนั้นได้แม่นเพื่อนเธอเลยบอกว่าถ้าชื่อนี้มันถูกจริงๆชื่อนี้มันถูกระบุว่าตายไปเมื่อ8 ปีที่แล้วนะและสาเหตุการตายก็คือตายจากอุบัติเหตุรถชนจนคอหักเสียชีวิตเธอถึงกับขนลุกไปทั้งตัวมือไม้สั่นไปหมดวันนั้นเธอทำงานไม่ไหวเลยขอลาหัวหน้ากลับไปบ้านที่นครปฐมทั้งที่เพิ่งเข้าทำงานวันแรกพอกลับถึงบ้านตอนนั้นก็เกือบ5 ทุ่มเธอก็เรียกน้องสาวมาคุยว่าวันนั้นเห็นผู้ชายคนนั้นจริงๆใช่ไหมน้องก็บอกว่าเห็นจริงๆเราก็เห็นด้วยกันทั้ง2 คนจำหน้าผู้ชายคนนั้นได้ชัดคุณเชอรี่เลยบอกน้องไปว่าพี่เพิ่งไปเช็คที่ระบบทะเบียนราษฎร์มาผู้ชายคนนั้นเขาตายไป8 ปีแล้วนะพอน้องเธอได้ยินแบบนั้นเธอเองก็ตกใจแล้วน้องก็บอกว่าจะบ้าเหรอพี่วันนั้นก็เห็นเขาจริงๆและพอน้องเธอพูดจบอยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเรียกมาจากหน้าบ้านของคุณเชอรี่ซึ่งเธอจำได้ว่าเป็นเสียงของผู้ชายคนนั้นแล้วคนในบ้านก็ได้ยินกันทั้งหมดคุณเชอรี่กับน้องสาวถึงกับรีบกระโดดกอดกันเพราะต่างคนต่างก็กลัวมากๆน้องสาวเธอได้ร้องไห้ตัวสั่นจากนั้นก็รีบพากันเข้าบ้านแล้วก็นอนรวมกันแต่ด้วยความที่บ้านของเธอเป็นกระจกตอนที่เธอกำลังเคลิ้มๆจะหลับเธอมองไปที่ด้านนอกบ้านเห็นเป็นร่างของคนใส่เสื้อสีขาวกางเกงยีนสีขาวยืนอยู่ซึ่งเป็นชุดเดียวกับที่เธอเห็นเขายืนอยู่ในห้างเธอกลัวมากรีบพยายามหลับตาจะได้ผ่านพ้นคืนนี้ไปสักทีแต่ตอนนั้นเองเตียงที่เธอนอนอยู่กลับยวบลงไปเหมือนมีคนนั่งทับอยู่เธอค่อยๆลืมตามองแล้วสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอเกือบช็อกเพราะเธอเห็นร่างผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่ที่ขอบเตียงลักษณะคอพับติดอยู่กับไหล่เขาไอแห้งๆแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเชอรี่เราคอหักตายเราไปไหนไม่ได้เราต้องการมาหาเชอรี่เราพยายามเกาะท้ายรถยนต์คนที่ผ่านมาเรื่อยๆจนมาถึงจังหวัดนครปฐมแล้วเราก็นั่งรออยู่ที่หน้าบ้านเชอรี่มาหลายปีแล้วพอพูดจบร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไปและสิ่งสุดท้ายที่ได้ยินก่อนที่ร่างจะหายไปก็คือเชอรี่อโหสิกรรมให้เราด้วยนะเราจะได้ไปเกิดสักทีและพอร่างนั้นหายไปคุณเชอรี่ก็ถึงกับร้องไห้เพราะเธอกลัวมากๆจนถึงขั้นฉี่ราดเต็มที่นอนไปหมดพอเช้าวันรุ่งขึ้นเธอรีบเล่าเรื่องนี้ให้แฟนเธอฟังแล้วก็ชวนแฟนเธอไปทำบุญถวายสังฆทานพร้อมกับอธิษฐานว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเธอจะขออโหสิกรรมให้กับเขาทั้งหมดจะไม่ขอจองเวรจองกรรมกันอีกต่อไปแล้วตั้งแต่นั้นมาคุณเชอรี่ก็ไม่เคยเจอวิญญาณของผู้ชายคนนั้นอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเชอรี่ได้เจอมาใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ